สวัสดีครับวันนี้นะครับเรา2คนจะนำชิ้นงานคาร์บอนของเรานะครับไปทดสอบที่สำนักงานรังสรรค์นวัตกรรมอวกาศและเทคโนโลยีว่าชิ้นงานของเราเนี่ยมีความทนทานแล้วก็มีความยืดหยุ่นมีความเหมาะสมในการใช้งานขนาดไหนโอเคไปกันครับเดี๋ยวไปเจอที่นู่นครับผมตอนนี้นะครับเราอยู่ที่สถาบันจิตด้าแล้วนะครับเป็นสถาบันอวกาศและเทคโนโลยีนะครับวันนี้เราเลยจะนำชิ้นงานคาร์บอนของเรานะครับมาทดสอบว่าคุณภาพงานคาร์บอนของเราเนี่ยมันมีความแข็งแรงมีความยึดเกาะมีความทนทานต่อการใช้งานขนาดไหนเดี๋ยวเราตามไปดูข้างในกันได้เลยครับสวัสดีครับผมชื่อนายสรัญนันทชภูลนะครับเป็นผู้จัดการด้านวิชาการของห้องปฏิบัติการ Galaxy นะครับชิ้นงานแรกนะครับเดี๋ยวผมขอแทร็กมันก่อนว่าแต่ละชิ้นเนี่ยมันรหัสเท่าไหร่บ้างเนาะนี่เอาไว้วัดค่ามันว่ามันยืดเท่าไหร่มันจะเสียบขึ้นไปบนชิ้นงานอย่างนี้ประเด็นก็คือว่าชิ้นงานของทางโลหะของทางมอนซ่าเนี่ยมันทดสอบมันได้เพราะว่าหนึ่งคือมันยืดปุ๊บมันเร็วไปอันนี้มันวัดไม่ทันผมเลยจะไม่ใช้อุปกรณ์ตัวนี้แต่จะใช้ตัวนี้วัดแทนซึ่งแม่นไม่แพ้กันนะครับแม่นไม่แพ้กันต่างกันนิดเดียวแต่ค่าใช้ได้นะครับเดี๋ยวตัวนี้จะไปใช้กับงานคาร์บอนจะเป็นต้องใช้ตัวนี้นะครับตรงนี้เป็นงานทดสอบคาร์บอนแบบการดึงนะครับดึงเพื่อทำลายเนาะหรือว่าที่เราเรียกว่า tensile strength นะครับด้วยมาตรฐาน ASTM D3039 ฉบับล่าสุดของทางห้องปฏิบัติการนะครับจริงๆทดสอบโลหะเสียงดังมากเหมือนประทัดเลยครับเวลาเขาระเบิดstrength นี้ประมาณ500กว่านะครับอาจจะไปถึงระดับ1,000ถึง 2,000 เมกะปาสคาลได้เลยเยอะกว่าเหล็กเยอะกว่าเหล็กครับแน่นอนเยอะกว่าเหล็กครับเดี๋ยวผมทดสอบตัวเส้นใยแกนเดียวให้ดูว่ามันเท่าไหร่อันนี้500ใช่ไหมครับอันนี้เป็นหัวครับนี่นะครับรอยขาดปกติแล้วเนี่ยชิ้นงานอย่างเมื่อสักครู่เนี่ยเป็นการทดสอบเพนวิฟนะครับเส้นใยสานกันแบบ0แล้วก็90 องศาอันนี้จะเป็น0 องศาเลยชิ้นงานแบบนี้จะให้ค่า property ของเทนไซด์ที่แม่นยำที่สุดนะครับเนาะในแกนทำงานของเขานะครับจริงๆเป็นการทดสอบแบบเดียวกับเมื่อกี้เลยแต่ว่าเปลี่ยนชนิดของเส้นใยแค่นั้นเองนะครับเดี๋ยวจะเห็นว่าแผ่นบางๆแผ่นนี้ประมาณ1 มิลเนี่ยความแข็งแรงประมาณไหนเมื่อเทียบกับชิ้นเมื่อกี้นะครับถ้าเส้นใยที่มันเรียงในแนวเขาเรียกอะไรแนวเดียวกับแกนดึงอ่ะนะครับจะแข็งแรงกว่าเส้นใยที่เรียงแบบสารแบบ090หรือสารแบบ0หรือ45กับ45นะครับจะแข็งแรงกว่านะครับอัตราการดึงมันจะอยู่ที่ประมาณ2 มิลต่อนาทีนะครับค่อยๆดึงครับคือปกตินั่นแหละแต่ชิ้นงานนี้มันเป็นชิ้นงานที่ผมทำกันภายในแล้วก็เก็บไว้นานและหลายปีแล้วนะครับมาดูผลสรุปนะครับการดึงของเส้นใยคาร์บอนของแต่ละแกนนะครับซึ่งอันเนี้ยจะเป็นข้อสรุปของอันแรกชิ้นงานชิ้นที่2นะครับจะเป็นคาร์บอนที่ถักตรงนะครับจะรู้เลยว่าเนี่ยคาร์บอนที่ถักตรงเนี่ยจะรับแรงดึงของแนวแกนที่ถักตรงได้เยอะที่สุดนะครับโดยค่าที่ได้สูงสุดคือประมาณ1,460นะครับส่วนชิ้นที่2เนี่ยจะเป็นคาร์บอนที่ถักหลายแกนนะครับจะอยู่ที่ประมาณ580กว่านะครับข้อดีข้อเสียก็คืออยู่ที่ประเภทของการใช้งานเลยนะครับก็มีความเก่งของแต่ละ material นะครับก็คือ090เนี่ยอย่างที่ทดสอบไปชิ้นที่1เนี่ยก็จะเหมาะกับงานที่ต้องการรับแรงหรือรับโหลดเนี่ยภาระเนี่ยหลายๆแกน2 แกนขึ้นไปอะไรเงี้ยครับเขาก็จะเหมาะกับงานประเภทนี้แต่ว่าถ้าเป็นแบบว่า1 องศาหรือ UD เนี่ยก็จะเหมาะกับงานที่โหลดในแนว1 แกนจะดีกว่าครับสำหรับงานคาร์บอนเพื่อใช้ในฝากระโปรงรถยนต์เนี่ยควรจะเป็นแนวถักการถักนะครับเพื่อจะรับแรงได้หลายด้านก็อันนี้จะเป็นการประยุกต์ใช้ของฝาคาร์บอนแล้วกันนะครับ
อันนี้เราจะมาทดสอบ bending นะครับ เป็นทดสอบการหักงอ ครับก็อย่างตัวเนี้ยเป็นงานทดสอบตัว bending test นะครับหรือ 3 point bending ที่ในวงการเราเรียกกันเนาะก็คือจะเป็นการดูว่าเวลาที่วัสดุคาร์บอนตัวเนี้ยครับถูกการดัดแล้วเนี่ยค่าความแข็งแรงของมันเป็นประมาณไหนนะครับก็มาตรฐานนี้จะเป็นตัวบอกว่า1คือจะบอกอยู่2ค่าก็คือว่า1คือค่า bending strength นะครับ2คือค่า bending modulus นะครับสำคัญก็คือว่าชิ้นงานตัวเนี้ยควรจะมีการเซตระยะสแปนเนี่ยอย่างเหมาะสมถูกต้องตามมาตรฐานนะครับแล้วก็ความเร็วในการทดสอบเนี่ยขึ้นอยู่กับความหนาของชิ้นงานเป็นหลักนะครับครับก็จะเป็นกราฟที่แสดงถึงค่า bending test หรือค่า flexural test นะครับเทียบกับค่าของระยะการยืดหรือตัวตรงนี้เราจะแสดงเป็นค่าของ fracture strain นะครับก็จากกราฟจะเห็นว่าจุดปลายสุดเนี่ยจะเป็นจุดที่บอกว่า bending stress เนี่ยสูงสุดอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ bending stress ของชิ้นงานคาร์บอนตัวนี้อยู่ที่ประมาณ 1,120 เมกะปาสคาลนะครับ เราได้ข้อสรุปแล้วก็คือ bending test เนี่ยของคาร์บอนเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งค่านะครับที่จำเป็นสำหรับการใช้งานคาร์บอนหรือคอมโพสิตต่างๆนะครับ ตัวนี้ก็เป็นชิ้นงาน bending test ตัวเมื่อกี้นะครับตาม ASTM D790 เวอร์ชันล่าสุดนะครับก็สำคัญก็คือว่าขนาดของชิ้นงานเนี่ยขึ้นอยู่กับความหนาของชิ้นงานนะครับแล้วก็ระยะสแปนเหมือนกันก็ขึ้นอยู่กับความหนาของชิ้นงานนะครับอยู่ที่เขาเรียกว่าสแปนเรโชเนาะอยู่ที่มาตรฐานกำหนดหรืออยู่ที่ลูกค้ากำหนดก็ได้นะครับแต่ส่วนใหญ่วัสดุคาร์บอนเองสแปนเรโชจะอยู่ที่ประมาณ 32:1 นะครับนี่ก็เป็นชิ้นงานที่ทดสอบแล้วเสร็จสมบูรณ์ก็คือมีการฉีกขาดของตัวชิ้นงานบริเวณด้านล่างสุดของตัวชิ้นงานหลังจากทดสอบนะครับอันนี้ค่านี้ถือว่าอยู่ในมาตรฐานอยู่ในมาตรฐานครับสิ่งที่ค่าที่เราเปรียบเทียบก็คือจะเป็นค่าความแข็งแรงเชิงดึงนะครับหรือ tensile strength นะครับเมื่อสักครู่งานทดสอบของเราก็คือเหล็กดึงได้ที่348เมกะปาสคาลส่วนคาร์บอนอยู่ที่586เมกะปาสคาลซึ่งต่างกันอย่างมีนัยสำคัญนะครับนั่นแสดงว่าน้ำหนักที่เท่ากันคาร์บอนสามารถทนแรงดึงได้เยอะกว่าเหล็กนะครับในน้ำหนักเท่ากันนะครับซึ่งแสดงว่าอยู่ที่เราประยุกต์ใช้แล้วตอนนี้ว่าเราจะประยุกต์ใช้คาร์บอนข้อดีของคาร์บอนและข้อดีของเหล็กจะต่างกันยังไงตรงไหนอะไรบ้างนะครับอันนี้เรารู้แล้วคาร์บอนเนี่ยถ้าน้ำหนักเท่ากับเหล็กสามารถทนแรงดึงได้เยอะกว่าเหล็กดังนั้นเราจึงประยุกต์ใช้กับฝาคาร์บอนโดยที่น้ำหนักเบากว่าได้นะครับเดี๋ยวผมขอเสริมอีกนิดนึงคือถ้าอย่างในทางเศรษฐศาสตร์ของทางการบินเองเนี่ยน้ำหนักที่เบากว่ามีผลในเรื่องของการประหยัดน้ำมันนะครับด้วยจำนวนเที่ยวบินที่เท่ากันแต่ประหยัดน้ำมันได้สูงกว่าโลหะจะสังเกตว่าวัสดุคอมโพสิตส่วนใหญ่ในเครื่องบินกว่า 80% เนี่ยเป็นพวกคาร์บอนหรือเป็นไฟเบอร์ก๊าซหรือวัสดุคอมโพสิตต่างๆเนี่ยช่วยในเรื่องนี้ได้อย่างมากมายนะครับในระยะยาวด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณพี่สรัญมากนะครับผมที่ให้ความร่วมมือในการทดสอบวันนี้นะครับยินดีครับก็ขอบคุณครับผม